โอ้โชว์ของโชว์ของสวัสดีครับผมประมุขพระมารสุรนกลับมาอีกแล้วอย่างที่ท่านทราบว่าช่องประมุขพระมารเนี่ยนะรีแอคชั่นน้อยมีในทั้งหมดที่ผมเคยรีแอคชั่นน่าจะไม่เกิน4หรือ3คลิปเนี่ยแหละส่วนหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่าคอนเทนต์รีแอคชั่นเป็นคอนเทนต์ที่แม่งมักง่ายชิบหายมึงไม่ต้องใช้อะไรก็ได้แค่ทักโอ้โหตื่นเต้นเฮียดีชิบหายเลยครับเอาใจคนที่ชอบศิลปินนั้นๆหรือว่าซึ่งไม่ใช่กูแน่ๆแต่เขาเนี่ยไอ้ MV ตัวเนี้ยผมต้องมารีแอคชั่นเพราะว่ามันเป็นการฟีเจอริ่งของศิลปินที่กูชอบหนึ่งก็คือบอดี้สแลมนะโอ้โหคนไทยรู้จักดีแต่สำหรับคนต่างชาติที่มาดูก็บอกเลยว่าบอดี้สแลมโดยเฉพาะนักร้องนำชื่อพี่ตูนเนี่ยนะพี่ตูนเขาเป็นระดับตำนานเป็นระดับตำนานแล้วไอคอนิกเนี่ยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีเรื่องของการเมืองเข้ามาทำให้คนเกลียดบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้างอ่ะก็ว่าไปนะแต่อันนี้ผมไม่มีปัญหาเพราะว่าผมมองที่ตัวผลงานศิลปินกับความชอบผมไม่มีปัญหาคนที่สองfucking hero ตัวนี้เปลี่ยนเป็น fh hero แล้วนะเพราะว่าโตขึ้นวุฒิภาวะมากขึ้นการมองโลกต่างๆการอะไรต่างๆก็เรียกว่ากลมกล่อมมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเขาว่า fucking มันรู้สึกว่ามันหยาบคายก็เปลี่ยน fh hero แทนนะก็จะเป็นอีกหนึ่งศิลปินเพลงแรปที่ผมมองว่าถ้าในความรู้สึกตัวผมนะถ้าในเรื่องของสกิลการตีความการแต่งรามในเรื่องของทุกอย่างเนี่ยผมว่าFH Hero อ่ะดีที่สุดในยุคนี้ละนะในความรู้สึกของผมนะชอบสไตล์แกนะและคนที่3เป็นศิลปินที่มาจริงๆอ่ะเราอ่ะฉันเชื่อว่าเราเป็นฟิชชิ่งกับเขานั่นคือ Baby Metal นะผมชอบ Baby Metal ขนาดไหนรู้ไหมฮะกูชอบถึงขนาดกูมีซีดีสั่งมาจากญี่ปุ่นนะคิดดูอันเนี้ยจะไม่แกะซีลเลยเสียดายนะอย่างงี้เลยนะเนี่ยอุ่นหนุนเขาอ่ะนะอัลบั้มนี้อัลบั้ม Great Hit นะฮะอันนี้รวมฮิตของเขานะชอบอยู่แล้วฉะนั้นจะบอกเลยว่า3ศิลปินเนี่ยชอบหมดเลยฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่กูจะไม่ดูรีแอคชั่นนี้นะไม่ทำรีแอคชั่นนี้ไม่ใช่กูต้องดูเลยนะครับ Lip It All Behind นะจ๊ะอ่ะมาดูพร้อมกันนะครับเอาละโซโล่ยืนทิ้งทุกความในใจที่พังยืนทิ้งทุกความคาดหวังที่หมดความหมาย Leave it all behind Leave it all behindโลดความเจ็บมันทิ้งไปโลดยึดเข้มในโชคให้อับไปในโทษดวงอาทิตย์ยังถูกไฟโชนทางไกลโคตรลามพวกดีลมพิโรธเธออาจคิดว่ามหาสมุทรนั้นช่างกว้างใหญ่ไพโรธในทะเลน้ำปลาของมนุษย์ต่างหากกว้างใหญ่ที่สุดในโลกบอกติดหวังกันโชคเรือของเธออับปางนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำโทษถึงรักที่หวานกับเจ้าหรือใครนี่คือตอนที่ตัวมึงก็ดำมาเสียสักเพลงแต่งโมเต้นได้ความมันพิโซนความล็อกแบบล็อกละอ่อนอย่างนั้นอ่ะในวงเก่าแกนะกับความฟักกิ้งฮีโร่อ่ะและเสียงของเบบี้เมทัลเนี่ยแม่งมันเข้าที่นี่อ่ะมันคอนทราสต์เป็นดีออกมาโอ้โหละลายในตอนนี้เนี่ยตอนเนี้ยไอ้ท่อนฮุกเนี่ยมันแบบมีไฮแล้วก็มีเสียงของกูอยากชูแท่งไปขึ้นมาเลยอ่ะพูดไทยด้วยแล้วสำเนียงดีด้วยนะโอ้โหได้ดูดิมันจะมีท่อนติดไหมหรือจบเลย
โอเคจบยังอ่ะหมดแล้วคืออ่ะรีแคปเนี่ยกูไม่ต้องไปดูคลิปไหนเลยจบในคลิปนี้แหละ คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้พูดแบบตรงๆแล้วละกันนะครับอันเนี้ยอาจจะไม่พอใจใครหลายๆคนนะแต่ผมก็ไม่ใช่โอ้ยเฮียลืมถอดกูผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งเรื่องดนตรีอะไรแบบกูรู้เฮียอะไรขนาดนั้นผมเป็นคนฟังเพลงคนนึงเอามาว่าฟังมาหลายแนวแล้วกันกลมกล่อมผมไปนึกถึงตอนที่บอดี้สแลมไปเฟียกับแต่ปันสายเหลืองคิดถึงเธอนะอารมณ์อย่างนั้นเลยเพลงอย่างอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคันเนี้ยมึงมาเฟียกับในส่วนของ Baby Metal แล้วก็ Fucking Hero เนี่ยเคยไปเฟียกับ Baby Metal Baby ทวีลิ้นเหลวเคยไปเฟียกับ Baby Metal มาแล้วคันเนี้ยถ้าเทียบกันปอนต่อปอนปั๊บระหว่างตูนบอดี้สแลมนะฮะ Fucking Hero Baby Metal Baby Metal เนี่ยเขาดังกว่าเยอะตึ้งตึ้งอยู่ตรงนี้เลยถูกไหมฮะคราวนี้ลองลงมาเข้าพี่ตูนตึ้งตึ้งอย่างนี้แล้วฟักกิ้งฮีโร่เนี่ยฉายาของเขาก็คือเทพเจ้าฟิชเชอร์ลิงอยู่แล้วนั่นเคยแต่งเพลงออกมาบ่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำว่าไอ้แค่ถ้าเกิดมึงจำได้เพราะว่ากูฟิชเชอร์ลิงมึงก็จะจำกูเลยเอามาตัดพอส่วนศัตรูเขามามึงจะมาจะมวยจะหวยหรือต้องต่อยอะหวยในเพลงเนี้ยมันมีกลิ่นของความเป็นบอดี้สแลมสูงเพราะว่าจุดเด่นของเพลงเนี้ยมันอยู่ที่ Baby Metal มาอันดับ1ถูกมั้ยเพราะว่าเหมือนกับว่าLift All Behind เนี่ยความหมายก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับพูดถึงชีวิตอะไรต่างๆนะที่ผมไม่พูดถึงนะผมพูดถึงอารมณ์นะมันเหมือนไม่รู้ทำไมวะถึงมาวงเต็มวงบอดี้สแลมเล่นก็จริงนะแต่ว่าเด่นที่ Baby Metal และเด่นที่ Fucking Hero มากเหมือนบอดี้สแลมเล่นประคองอ่ะเหมือนเขาเป็นแบ็กอัพให้มากกว่าเนี่ยพี่ตูนไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่กับเพลงนี้นะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็คือชอบองค์ประกอบมันกลมๆนะท่อนที่แบบผมมั่นใจว่าใครที่ฟังครั้งแรกปั๊บจะตกใจหรือว่ารู้สึกแบบอื้ออย่างเงี้ยกับในส่วนของท่อนที่ Fucking Hero เขาคำรามนะหรือไม่ก็คือท่อนรับที่มันกลมๆรามเขาสวยอยู่แล้วอันเนี้ยเชื่อขนมกินอยู่แล้วล่ะนะส่วนไม่ท่านเสียงก็ค่อนข้างจะมันฟังปั๊บเนี่ยมันมาปั๊บแล้วก็ยังมีเสียงได้ของ Baby Metal มันเข้าบวกกับดนตรีของ Body Slam อย่างเงี้ยฮะมันกลมกล่อมไปหมดเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนทางพี่ตูนหรือว่าทาง Body Slam เนี่ยเป็นเขาคุมอ่ะเขาคุมดนตรีอ่ะอย่างเงี้ยก็เลยพยายามให้ Fucking Hero เด่นกว่าให้ Baby Metal เด่นกว่าแล้วตัวเองก็ประคองไปผมว่าน่าจะเป็นสเต็ปอย่างเงี้ยอาจจะผิดก็ได้นะนี่พี่เขาเอาแต่เอาไปว่าเพลงนี้ชอบนะผมค่อนข้างชอบเลยนะครับนะไม่ให้คะแนนฮะมันไม่ใช่กูไม่จะช่องให้คะแนนอย่างแรกแต่ส่วนดูสุดตัวผมอยากให้ทำอีกหลายเพลงนะและ Baby Metal เนี่ยผมตามเขามาตั้งแต่ตอนที่เพิ่งดังเลยไม่มีใครรู้จักเลยตั้งแต่เพลงแรกเลยอ่ะใส่หน้ากากที่จอบโผล่มาจากเอ๋นั้นแหละแล้วก็ตามมาตลอดแล้วก็ดูคอนเสิร์ตเขาตลอดเหมือนกันนะสตรีมมิ่งเนี่ยผมก็ชอบนะครับก็เรียกว่าโอ้โหMV นี้รวม3ศิลปินที่ผมชื่นชอบนะน้องๆหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว Baby Metal หลายๆคนอาจจะรู้จักFucking Hero แต่ส่วน Body Slam เนี่ยเขารู้จักจากพี่ตูนเนี่ยจริงๆอ่ะ Body Slam เป็นวงนะครับ ไม่ใช่มีพี่ตูนคนเดียวเป็นวงครับไอ้เหี้ยแล้ววงเขาเจ๋งด้วยนะโอ้โหอยู่ยืนยงอย่างยาวนานเป็นตำนานไปแล้วก็เรียกว่าใครที่ไม่เคยฟังก็ลองฟังกันดูครับแบบฟังแบบดีๆฟังที่ Spotify ฟังในแอปที่มันดีๆอ่ะอย่างเงี้ยเสียงเขาโอเคมากมิกดีนะครับชอบอดชอบแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในส่วนของช่องประมุขพระมาและในหลวงด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ